บวันนี้อยู่ที่บ่อตกปลาคลอง13 Fishing Park นะครับผมวันนี้จะมาแข่งขันแมตช์ 20,000 นะครับผมเดี๋ยวเราไปแข่งกันดีกว่าครับผมตามไปดูครับผมโคตรดิคุณอาตาวิจัยไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับโอ้ยป๋าต้องบอกว่าป๋ากินดีใจเลยทั้งสิเลยเมื่อไหร่พี่36เลยใกล้แล้วกันดูเลย34เย็นนะจังเลยได้ที่ไหนเนี่ยหาไม่ยากไอ้เหี้ยมาฮะจิ๊กคนละมันหายากมันก็หาจิ๊กไม่ได้นะไม่ได้จิ๊กครับก็เองอ่ะอะไรของนะเด็กเงี้ยพ่อเยอะได้ไหมพาเลยถึงแล้วนะเด็กตัวใดเป็นสายจับตาอุตส่าห์หนีมาใช่ไหม6:08ครับใหญ่ลังท้ายไปเอามาดูตรงนี้บอลมาขึ้นทองไม่มีแล้วครับ5-6-8เท่าไหร่ฮะมันอยู่เท่าไหร่หมายเลข43บริจาคไว้ครับเอาไปไหนล่ะเอาไปครับเวลาตามมาหมายเลข42บริจาคไว้ครับอย่าครับบริจาคไว้ครับทีมงานปาแมนทีมงานปาแมนไม่มีอะไรครับบอกดีว่าโดนแล้วป่ะโดนลอยขึ้นมาขนาดนั้นแล้วอะไรไม่ขาดทุนหรอกกินกันเองอ่ะเปิ้ลมันทำกับผมบ่อยอยู่บ้านเอาน้ำแข็งน้ำปลามาขายเลยบ้านเรียกว่าพวกกันเลยเขาไปอยู่ไหนกันกระเป๋าไม่ไปไหนก็เรียกงานแสนสัปดาห์มาเดินน้ำตัง 4
เป็นอะไรทีมงานบางปักกิ่งทีมงานบางปักกิ่งทีมงานบางปักกิ่งอ้าวเฮ้ยบางปักกิ่ง4-1พกแล้วพกเดี๋ยวของเขาเสียงสตาร์ดิก โดนหรือเปล่า พ่อ เราผัดคุณบ้างนะ ฮะ เก่งไปเปิ้ลแล้วเปิดมาเลยเปิ้ล ปลาใหญ่หลังท้ายที่618นะครับนักกีฬาอ้าว ขาดหวานนะครูปกติครูไม่เคยกินนะเนี่ย ไม่ใช่38แม่งหลอกตาจั่วให้ผอมหรือแม่งยาวเฟ้ย ตัวเด็กของนักเต้ยตัวนี้ของนักเต้ยเอาเยอะ มี20วะเนี่ยสามคนโดนแล้วเฮ้ยมึงอย่าไปแซงกูสิกูแซงก็อยู่มานะ อ้าวเฮ้ย มาด้วยกันมาดีนะครับพี่เอาใจไปไหนใจ5ได้ป่ะนี่ไป38ตัวเนี้ยรอไป74นู่นแล้วอ่ะ ปลาใหญ่ปลาไซส์ใหญ่ท้ายบ่อ ตัวนี้นะครับทีมงานแสนลานดูที่จอไว้เลยนะครับตัวนี้ทีมงานพี่เบิร์ดหนองแค ตอนนี้ปักอยู่ใช้ โอ้ไม่มีอะไรครับ3-6-1 ท้ายบ่อเหมือนมันไม่ควรมันไม่ควรจะไป ตัวนี้นะครับไทยเอกตัวสูง1ประมาณนะครับอ้าวตัวนี้ของบังเดน3-5-3ไม่มีอะไรครับ สนุกจังสนุกกันจังตอนนี้สนุกกันจังมาปฏิเสธต่อ ปลาใหญ่เร็วเข้าปลาใหญ่อ่ะ ตัวนี้ของผู้ใหญ่เยือนไม่มีอะไรครับ สะบัดยังไงก็ไม่รู้ ให้เราก็ตัวใหญ่กว่าม้าตายนะดูสิ เดี๋ยวเรามาเก็บนะ โอ้โหได้เลยรอม้าตายตัวเล็กยังไงเราก็ใหญ่กว่าน้อง ตัวนี้ทีมงานเด็กน้อยทีมงานเด็กน้อยเด้อ5-8-0ตัวรายทีมงานปรามาทีมงานปามแมน
ช่วยกันดูนะพี่นัทตามแมนไม่มีอะไรครับ ไม่ทันแล้ว ทีมงานเวลชดา5 6เอาท้ายมองเท่านั้นแหละ ในป่าปลาโน่นนะครับย้ำกันไว้เลยนะครับเกี่ยวกับไม่ต้องนำมาช่างนะครับไม่ต้องพยายามหมายเลข60ดูที่จอด้วยนะครับตรงนี้ไซส์หลักสวยๆเลยครับแถมที่งานปลาแมนหมายเลข60ดูที่จอด้วยครับตรง ระบายทีมงานครั้งที่3-1-2ไม่มีอะไรกติกาจะเด็ดนะครับเกี่ยวในปากปลาเท่านั้นนะครับนักกีฬาเน้นย้ำไม่เลยเกี่ยวข้างเกี่ยวหางที่9ทีมงานนะครับให้สมัคร399ครับหางที่10,000นะครับใช้เองครับ15อันดับนะครับใช้ลอยครับ10อันดับนะครับปลารวมมี2ช่องนะครับปลาใหญ่1ช่องปลาดุก1ช่องนะครับจำกัดแค่คู่ละ25คันเด็ดนะครับเราจะปลาทุกทางนะครับอยู่ที่แม่กลองนะครับหางที่10,000นะครับผู้สมัคร399นะครับนักกีฬาไม่ได้ทีมงานเจ้าหางโอ้โหไม่มีอะไรครับสบายสบายตามมาไปเอามาเนี่ยจะเก็บน้ำหนักอะไรเก็บไม่ได้ต้องเก็บเป็นป่าขึ้นป่าเลยไม่งั้นโดนเก็บแล้วเอาตาปล่อยลงไม่สวย
ทีมงานปลาแมนเหลือเวลาประมาณ17 นาทีนะครับนักกีฬาตรวจสอบเช็คเวลากันเลยนะครับบริหารเวลากันไว้เลยนะครับช่างปลาพร้อมกัน17 นาฬิกานะครับรอช่างพร้อมกัน16:50นะครับแล้วก็ช่างปลาพร้อมกันที่17 นาฬิกานะครับนักกีฬาบกทีมงานปลาแมนไม่มีอะไรครับหมายเลข60เป็นซาวเลยนะครับตัวนี้ของนักเตะ2 ก่อนดูทีมงานวอลเลย์ชาดามไม่มีเลยครับ4-3-7ต่อไปของพี่มดเอาที่ไหนเราจะมาช่างปลาพร้อมกันที่17 นาฬิกานะครับนักกีฬาตอนนี้รอช่างยังไม่มีนะครับผมจะประกาศอันดับกันนะครับนักกีฬาอันดับอย่างไม่เป็นทางการนะครับตามนี้นะครับ350นะครับตั้งแต่หมายเลข60นะครับอันดับที่1นะครับอันดับที่2 350นะครับหมายเลข42อันดับที่3 350นะครับหมายเลข30อันดับที่4 349หมายเลข19อันดับ5 348อันดับหมายเลข12อันดับ6 348หมายเลข12จะมีอะไรไหมครับดู540ไม่มีนะครับอาทิตย์หน้านะครับ70 คันเบ็ดเหมือนเดิมนะครับนักกีฬาไซส์หลักนะครับ380ถึง 4.00 นะครับหมายเลข64ครับสวัสดีครับโชคดีเดี๋ยวเจอกันสิ้นเดือนถ้าได้กลับบ้านเดี๋ยวเข้าไปตุ้ม ของใครอ่ะ นะตุ้ม2 ทุ่มแน่นอนอยู่แล้ว หมายเลข64จะมีอะไรไหมครับช่วยกันดูเลยนะครับตัวนี้หมายเลข64ดู377ไม่มีอะไรครับพี่จะไปรับรางวัลครับยังดูนะครับ68ของใคร68เลือดท่วมเลยของใครอ่ะ68ยังมีช่องนะพี่เก็บบัตรไว้เดี๋ยวบัตรหายเก็บมาดีพี่มาดูกันหมายเลข68ไม่มีเลยครับ403วันนี้ขอบคุณทั้ง10 ขันเด็ดมากเลยนะครับนักกีฬาที่มาร่วมสนุกกันนะครับอาทิตย์หน้าเหมือนเดิม380นะครับถึง 4.00 นะครับนักกีฬาของใครเอ่ยไม่มีอะไรครับ3โทรจองคันได้ที่ผมเลยนะครับ086นะครับ53ตัวนะครับ2300นะครับนักกีฬา70 คันเบ็ดนะครับอาทิตย์หน้ามาดูทีมงานปาเต้ไม่มีอะไรครับสำหรับวันนี้เอาตัวรอดได้ครับผมมีช่องปลาน้ำหนักอันดับ2ได้มา1 ช่องครับผม7 โลรอดตายครับผม